สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องคมซ่าแอดเวนเจอร์ไทยแลนด์นะครับวันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาดูรถสำหรับเซอร์เวย์ของทีมเราอีกคันหนึ่งนะครับเป็นสเกล1:12ครับคันนี้มีชื่อว่าโมเดลแท้ง300นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกว่า MN 300นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าด้านในเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆอันนี้เป็นของใหม่นะครับโอเคนี่นะครับดึงรถออกมาข้างในไม่มีอะไรแล้วกล่องโล่งๆแล้วนะครับก็แพ็คมาอย่างที่เห็นนะครับเพื่อนๆดีมากนะครับอันนี้เป็นถุงซิปล็อกโอเคเดี๋ยวเราเอาออกทีละอย่างก่อนครับโอเคนะครับเป็นตัวรถเนาะแล้วก็ถุงเปล่ารีโมทคอนโทรลนะครับประมาณนี้รีโมทคอนโทรลนะครับก็ใช้ได้ครับไม่กินกล้องเท่าไหร่นะครับ on off มีปุ่มอะไรบ้างมีไลท์อันนี้ปุ่มปรับพวกเขาเรียกอะไรปรับเซนเตอร์ซ้ายขวานะครับอันนี้เทรนนะครับเทรนปรับอันนี้ปรับกึ่งกลางนะครับChannel 3-4ใช้ไม่ได้อันนี้เป็นโมเดลธรรมดาหลอกๆเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอเคเดี๋ยวค่อยมาลองดูนะครับปึ๊บแล้วก็ในนี้เขาให้อะไรมาบ้างมาดูพร้อมกันให้อะไรมาบ้างนะครับเพื่อนแกะออกมาก็จะเป็นพวกบอดี้นะครับบอดี้สำหรับแต่งต่างๆครับเพื่อนนี่บอดี้มันเนาะอันนี้สติกเกอร์อันนี้ก็บัตรรับประกันแล้วก็คู่มือมีอะไรบ้างประมาณนี้นะครับก็จะเป็นคู่มือการเล่นการประกอบใส่แบตเตอรี่นะครับอะไรยังไงอันนี้เป็นคู่มือการประกอบตัว C ตัวนี้นะครับมันก็มีหลายสีนะของผมที่ซื้อมาก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ MN 300ขออภัยไฟมันกระพริบเดี๋ยวขอปรับแสงนิดนึงก็ปรับไฟสำหรับส่องสว่างนิดหน่อยนะครับถ่ายตอนกลางคืนต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนโอเคนะครับก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละเนาะโอเคนะครับของผมที่ได้มาเป็น MN 300นะครับอันนี้มันน่าจะใกล้ไฟเกิดไปโอเคมันกระพริบถ้าอยู่ใกล้กล้องหายยังประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะแล้วก็ตัวอุปกรณ์แท้งเสริมหล่อสกุไลไขควงนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เจ้าตัวรถกันก่อนดีกว่านะครับเรายังไม่ประกอบนะเราจะลองมาดูบอดี้อันนี้ฝาประตูเปิดได้นะครับฝาประตูเปิดได้เอาคนเข้าไปได้นะครับหลังคางานออกแบบมาดีมากนะครับสมส่วนนะครับนี่ด้านในดูด้านหลังกันนี่อันนี้เป็นพลาสติกนะครับพลาสติกกับทั้งหมดเลยนี่นะครับตัวนี้เป็นพลาสติกเนาะพลาสติกนะครับโชคให้สีแดงมาก็ถือว่าทำเท่อยู่นะให้สีแดงมานะครับเพื่อนโอเคMade in China นะครับก็ให้ตัวหล่อมาอยู่สำหรับยางนะครับเพื่อนอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาขันอะไรมาเพิ่มฝั่งนี้ก็เลี้ยวได้ค่อนข้างเยอะนี่เปิดได้มีด้านหลังให้ตัวอันนี้มาติดมาเลยตัวล้อสำหรับเปลี่ยนยางอะไหล่ให้ติดมาเลยนะครับเห็นว่าฝาท้ายมันเปิดได้อยู่นะตามจริงตรงเนี้ยมันน่าเปิดได้นะเพื่อน
เปิดไม่ได้เหรอมันน่าจะเปิดได้นะเห็นเขารีวิวว่าเปิดได้ก็ไม่มั่นใจว่าเปิดยังไงหรือว่าต้องเอาตัวนี้ออกก่อนก็ไม่แน่ใจนะครับส่วนแบตเตอรี่ก็ใส่ตรงนี้นะครับเพื่อนเห็นว่าใส่ตรงนี้เคยใช่ด้วยนี่แบตเตอรี่เขาใส่แบบนี้นะครับแบตเตอรี่เขาใส่แบบนี้นี่เองการใช้งานก็มันจะมีเบ้าตรงนี้อยู่นะครับเสียบเข้าไปเดี๋ยวลองเสียบเปิดเครื่องดูก่อนดิเดี๋ยวมาเปิดเครื่องตรงไหนด้านล่างเปิดเครื่องด้านล่างนะครับโอเคทำงานแล้วรถทำงานนะครับทำงานเรียบร้อยแต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดรีโมทก็จะได้ประมาณนี้ยังไม่ได้เปิดรีโมทนะครับไฟท้ายอันนี้รอรับสัญญาณสปริงถือว่าทำได้ดีนะครับถึงจะปิดประมาณนี้ต้องเปิดรีโมทก่อนนะครับถึงจะเชื่อมได้นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับส่วนรีโมทก็คือใส่ฐานตรงนี้ AA น่าจะ3ก้อนเดี๋ยวไปหาฐานมาใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวลองเทสรถกันดูโอเคใส่ฐานเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเราก็กดเปิดตรงนี้นะครับมีสัญญาณดังตืด1ครั้งเนาะตืด1ครั้งเดี๋ยวมาดูว่าปุ่มใช้งานอะไรบ้างตัวนี้เป็นตั้งอันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูเนาะมันเป็นคล้ายตั้งว่าเซนเตอร์0เดี๋ยวผมหมุนแล้วจะปรับที่นู่นนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนหมุนซ้ายขวาการตั้งเซนเตอร์อะไรประมาณนี้ตั้งเซนเตอร์ของล้อให้อยู่ตรงกลางนะครับโอเคอันนี้ไฟไม่แน่ใจนี่กดอะไรเช็คก่อนไล่เปิดปิดไฟนะครับปุ่มนี้ปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้เพื่อนเปิดปิดไฟเปิดไฟปิดไฟโอเคนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีไฟเลี้ยวด้วยนะครับเลี้ยวขวาก็มีไฟเลี้ยวนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีไฟเลี้ยวนะครับการทำงานถือว่าดีมากค่อยๆวิ่งนะครับเดี๋ยวทำได้ดีเลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทีไม่แน่ใจมีโหมดนะครับตัวนี้ก็คือโหมดถ้ากด1ครั้งมันจะเป็นโหมดสโลว์กดอีก1ครั้งจะเป็นโหมดเร็วอันนี้เป็นโหมดสโลว์นะครับเพื่อนประมาณนี้สโลว์แต่ถ้าผมกดอีกครั้งหนึ่งแล้วกดนิดเดียวก็ไปเร็วเลยประมาณนี้นะครับโอเคถือว่าผ่านสำหรับงานราคาเต็มมันอยู่ประมาณ 2,000 บาทนะครับตัวนี้ได้มาพร้อมแบตอีก1ก้อนก็ประมาณ 1,700 ครับได้ส่วนลด 2,000 กว่าบางร้านนี่ขายแรงกว่านะประมาณนี้โอเคนะครับถือว่าแจ่มนะครับเดี๋ยวค่อยเอาลงไปวิ่งพื้นอีกทีแล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปลงวิ่งพื้นเราก็มาดูกันว่าจะเป็นไงเดี๋ยวลองเอาไปวิ่งบนพื้นราบลองดูกันแล้วกันไปแล้ว
ขวาซ้ายนุ่มเนียนมากนะครับนี่โหมดสโลว์อันนี้โหมดสโลว์นะครับเดี๋ยวผมเปิดโหมดเร็วอ้าวโหมดเร็วโอเคประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ในราคานี้คุ้มมากนะครับใครตามหารถสเกลแบบขับดีๆก็ลองตัวนี้ดูนะครับผม NM 300นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนงานสวยครับอุปกรณ์แต่งเพียบนะครับรุ่นนี้โอเคนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับเล่นง่ายมากครับประมาณนี้เลยนะครับใครสนใจสินค้าผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่ซ้ายมือเขามาเพิ่มเติมนะครับทั้งอะไรแต่งแล้วก็ตัว M 300ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดนะครับงานเริ่มต้นนะดีๆมากเลยนะครับไปลองกันได้เลยครับเพื่อนๆ